อะไรนะแล้วจะเกิดเรื่องขึ้นมาล่ะพี่จะรับผิดชอบไหมโอ้คุณพระไม่จบมินดิแม่โอ้โหนี่จะบ้าผู้ดับนะหายไปมาจะไม่มาบอกแม่ก่อนเนาะนี่แกอยากเห็นแม่แกจะไหนพ่อเจอที่ไหนเขาไปทักทายกันดีกว่าแกที่เป็นคนบอกว่าเข้ามาเคลียร์กับแม่เนาะไปค่ะ เดี๋ยวผมพาไปเองพี่สะพ้ายก็กลับได้แล้วหลังจากที่นายจะให้พี่สะพ้ายไปที่ไหนล่ะ จะไปไหนต้องกลับบ้านตัวเองสิรีบพาขึ้นไปเลยไปขึ้นไปขึ้นไปอาบน้ำไปนอนนะ เข้าใจแล้วครับไว้เจอกันนะ